จริงจังที่นอกการกินเห็นไหมนั่นนะไม่พอใจเห็นไหมดึงมากินเองเลยเหรอลูกลิ้นติดลมเลียลมก็ได้นะมึงเนาะเนี่ยหมดหรือยังหมดแล้วครับหมดแล้วลูกหมดแล้วพอแล้วนะ